แดงสวัสดีครับ ก็วันนี้ว่างแล้วก็เป็นช่วงที่ต้องอยู่บ้าน stay home เพราะว่ามีไวรัสโควิด -19 นะครับก็ในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเกิดของภรรยาผมเอง ก็เลยจะทำเซอร์ไพรส์เราโดยการทำเค้กวันเกิดให้เขาเพราะว่าออกไปฉลองที่ไหนไม่ได้ก็ต้องอยู่บ้านเพราะว่าร้านอาหารก็ปิดหมดจะเป็นยังไงก็ติดตามชมได้เลยนะครับ